เชิงความหมายก่อนเชิงความหมายก่อนแล้วก็คุยกันความหมายเนี่ยแล้วก็แตะไปแตะมาแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันนะฮะสบายๆนะเดี๋ยวมีกิจกรรมเยอะแยะแต่ช่วงเช้าจะขอไปที่เชิงโคชชิ่งก่อนที่จะดีนิดนึงนะเพราะว่าก่อนไปพูดถึงคำว่าจิตสำนึกและองค์กรเนี่ยเราจะมีคำว่าจิตสำนึกกับองค์กรก่อนสองอันแล้วก็มารวมกันจิตสำนึกหมายถึงสภาวะที่เรารับรู้ว่าตัวเองเป็นใครอยู่ในบทบาทอะไรในโครงสร้างสังคมประมาณนี้ก่อนแล้วแค่นี้ก่อนตอนนี้รู้ไหมว่าตัวเองเป็นใครนั่งอยู่ตรงนี้รู้ว่าเป็นใครประชาชนก็ได้แต่ประชาชนคือสเตตัสที่อยู่ในบทบาทของประเทศไทยถูกไหมตอนนี้อยู่ในบทบาทเลยพนักงานตำแหน่งอะไรตำแหน่งอะไรโปรดักชั่นทำอะไรรายผลิตแล้วต้องทำกิจกรรมงานอะไรบ้างรู้ไหมรู้ตัวเองไหมอะไรช่วยบอกอาจารย์ฟังนิดขยายนิดเดิมไม่เหตุผลไม่มีอะไรจริงๆอาจารย์รู้ไปไม่มีประโยชน์แต่ให้ท่านระลึกตัวเองสิ่งที่คำถามอาจารย์คือให้ท่านระลึกตัวเองทำอะไรบ้างที่จะเป็นเราสามารถเรารับรู้เราผลิตของคือต้องมีคุณภาพดีไหมดีไหมเรามีการรับมาแล้ววางยาให้เพื่อนแผนกต่อไปได้ไหมถูกไหมอันนี้คือเรารับรู้สภาพอาจารย์เชื่อว่า job description หรือ JD หรือรายละเอียดการทำงานเนี่ยเขาจะต้องเขียนงานออกมาเพื่อที่ทำให้งานทุกส่วนขององค์กรเดินเคลื่อนหน้าไปสู่เป้าหมายคือผลกำไรสูงสุดถูกไหมเราต้องเข้าใจบทบาทนี้ก่อนมันเป็นจิตสำนึกนะแต่ถ้าบางทีเราลืมไปว่าบางทีเราคิดลบกับเพื่อนไม่ค่อยชอบเพื่อนหรือมีอารมณ์ร้ายๆหรือไม่ค่อยชอบบางแผนกหรือไม่ค่อยชอบในองค์กรเปิดน้ำที่มันที่ตอกช่วยไปอย่างนั้นแบบไปหมั่นไส้ก็คือแหมมันไม่รู้จะทำอะไรนึกออกมันไม่รู้ทำอะไรเอาเลยมันไม่ดีมีรุ่นพี่อาจารย์ได้จะเป็นเซนเพราะว่าปลายปีก็ไปสัมมนาเขาเรียกว่าจิตสำนึกรักสังคมนี่ไปสัมมนาแล้วก็ไปที่รีสอร์ทหนึ่งถูกไหมแล้วปกติถ้าเราเข้ารีสอร์ทเนี่ยเราจะเปิดแอร์ไหมฮะแล้วสมมุติเราพอใช้ห้องเสร็จต้องไปเปลี่ยนจากต้องเข้าไปห้องประชุมเราควรปิดแอร์ไหมฮะโดยสำนึกต้องปิดแอร์ไหมเขาวันเซนี้ต้องบอกนะฮะรุ่นพี่ของอาจารย์วันนี้จะไม่เอ่ยชื่อนะเพราะท่านรู้จักแล้วไม่ต้องปิดตลอดเปิดมาตลอดเพราะเราจ่ายตังค์แล้วถูกไหมคือถามนี่คือดูมันเป็นเหตุเป็นผลไหมฮะอย่างนี้เป็นผลไหมอย่างนี้ก็ที่เมื่อเราจ่ายตังค์แล้วไงเรามีสิทธิ์ใช้ตั้งแต่เช็คอินตั้งแต่เที่ยงวันถึงเที่ยงวันอีกวันหนึ่งถูกไหมเรามีสิทธิ์เปิดแอร์ตลอด24 ชั่วโมงไหมตามสิทธิ์ที่เราทำได้ไหมแต่ท่านมีจิตสำนึกสาธารณะจิตสำนึกรักอนุรักษ์พลังงานจิตสำนึกรักสังคมจิตสำนึกรักประเทศชาติอย่างนี้มีไหมทั้งที่มันเราจ่ายตังค์แล้วด้วยอย่างนี้เขาเรียกว่า personal accountability คือตัวนี้แล้วรู้ได้ในบทบาทที่ตัวเองรับผิดชอบอยู่ในองค์กรมันไม่ใช่แค่เพียงว่าหน้าที่มันหมายถึงคุณภาพที่ออกไปการประหยัดทุกๆอย่างเลยสิ่งที่เราทำไปแล้วกระทบต่อองค์กรทั้งในแง่ชื่อเสียงคุณภาพปริมาณเวลาเงินต่างๆกระทบหมดเลยท่านออกไปกินเหล้าช่วงนี้ก็ไม่ได้การบอกเลยถ้าท่านจะรักองค์กรจริงๆนะมันเป็น personal accountability เขาอยากจ่ายไหมพี่คนหนึ่งเขามีสิทธิ์ที่จะเปิดแอร์24 ชั่วโมงตามสิทธิ์เลยแต่เนี่ยมันสมควรไหมเขาบอกเฮ้ยพี่เราไม่หยุดประหยัดพลังงานดีกว่าเขาก็ไปติดนะแต่ก็งงคนที่มีทัศนคติอย่างเงี้ยไม่ดีมันเป็นทัศนคติเชิงลบอาจารย์ถึงให้ท่านเขียนรูปก่อนไงว่าเฮ้ยการเรียนรู้คุณมันต้องเกิดจากบวกนะแล้วองค์กรมาทีหลังก่อนให้รักตัวเองก่อนเพราะว่าโดยธรรมชาติของคนไม่ค่อยคนที่จะยื่นให้กับคนอื่นยื่นให้กับสังคมได้เป็นคนที่ต้องเต็มจากภายในก่อนไหมเราจะบริจาคทานที่ให้มากๆเราควรต้องมีก่อนไหมเราจะเสียสละสังคมเราควรที่จะพร้อมตัวเองก่อนไหมโดยธรรมชาติเราต้องสร้างความรู้สึกที่ดีกับตัวเองให้เพียบพร้อมก่อนเดี๋ยวแล้วองค์กรตามมาอาจารย์จึงเป็นเน้นที่ว่าให้ท่านพัฒนาตนเองอาจารย์ชอบมากเลยกลุ่มไหนที่บอกว่าเน้นพัฒนาตัวเองพี่ต๊อกใช่ไหมตะกี้เนี้ยเน้นพัฒนาตัวเองถูกไหมปฏิบัติตัวข้ออะไรไม่รู้ข้อ 3 ข้อ 4ประมาณ
อาจารย์จำไม่ได้ครับคนอื่นเขาเขียนมาผมเป็นแค่หน้าที่อ่านค่อยๆนึกตามอาจารย์นะค่อยๆนึกตามอาจารย์นะตอนนี้เรารู้ไหมอยู่บทบาทอะไรในโครงสร้างทางสังคมโครงสร้างเราพูดถึงองค์กรพอเราไม่ต้องพูดคำว่าสังคมของอาจารย์คือสังคมในที่ทำงานเรามีหัวหน้าไหมตอนนี้เราอาจจะไม่มีลูกน้องใช่ไหมหรือบางคนมีแล้วก็ไม่รู้อาจจะไม่มีลูกน้องวันหนึ่งเราต้องเติบโตไหมโตขึ้นไปจะเป็นลีดเดอร์โฟร์แมนฝ่ายผลิตอะไรขึ้นไปก็ขึ้นไปเรื่อยๆถูกไหมตอนนี้ถ้าเรามีจิตสำนึกตรงนี้แล้วเดี๋ยวลูกน้องมันจะมีคล้ายๆเราต้องเตรียมตัวไว้ก่อนนะฮะแล้วก็เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมที่แสดงออกโดยสอดคล้องกับสอดคล้องกับหลักการเหตุผลความเชื่อประสบการณ์ค่านิยมภายในพูดง่ายๆพี่คนนั้นน่ะที่เขาเปิดแอร์จะทิ้งเอาไว้เนี่ยแสดงว่าภายในใจของเขามีความเชื่อหรือประสบการณ์เนี่ยมันไม่ค่อยดี